สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวสายชาร์จนะครับแล้วก็หูฟังของโฮโคนะครับหลายๆคนก็อาจจะรู้ว่าหูฟังรุ่นนี้เนี่ยได้รับความนิยมมากนะครับถ้าหากผมไม่ได้โชว์ยี่ห้อนะฮะหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้ว่าหูฟังตัวนี้มันคือหูฟังของรุ่นอะไรนะครับเพราะว่าข้างในมันจะเหมือนหูฟังของค่ายมือถือค่ายหนึ่งนะฮะซึ่งดังมากแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ USB หัว Lightning นะครับใช้กับ iPhone รุ่น Hoco UPLO 2 นะครับตัวนี้ผมสั่งมา2อย่างด้วยกันนะครับเพราะว่าหูฟังของเดิมของผมเนี่ยมันใช้งานไม่ได้แล้วผมก็เลยอยากจะหาหูฟังสักรุ่นหนึ่งมาใช้งานเพื่อทดแทนหูฟังเดิมนะครับแต่ผมก็กะว่าจะซื้อของแท้ไปเลยแต่ว่าราคามันก็สูงมากนะครับแล้วก็คิดว่าจะสั่งจากเว็บไซต์หรือว่าพวก Facebook แฟนเพจอะไรที่ขายหูฟังผมก็กลัวว่ามันจะเป็นของปลอมหรือเปล่านะครับผมก็เลยลองทางเลือกอื่นนั่นก็คือมาอยู่ที่รุ่นนี้นะครับซึ่งราคาต้องบอกเลยว่ามันไม่แพงเลยนะครับราคาประมาณอยู่ตกอยู่ประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณ100 กว่าบาทนะครับหูฟังตัวนี้แต่ผมไปดูรีวิวมาแล้วนะครับตามเว็บไซต์หรือว่า Facebook นะครับ YouTube เองก็ตามเขาบอกว่าหูฟังรุ่นนี้เนี่ยเสียงค่อนข้างดีเลยผมก็เลยสนใจไปสั่งมาลองดูนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะฮะโอเคในกล่องมีอะไรมีสารกันชื้นนะครับแล้วก็มีกระดาษรองอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าหูฟังของมันจะเหมือนกับหูฟังของค่ายมือถือค่ายหนึ่งซึ่งดังมากๆนะครับคล้ายกันแม้แต่กล่องเดี๋ยวเราแกะกันดูเลยดีกว่านะครับเนียนมากเลยครับต้องบอกว่าเนียนทุกระเบียบนิ้วเลยจริงๆครับเนียนทุกระเบียบนิ้วจริงๆครับมีปุ่มลดเสียงนะลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็ปุ่มตรงกลางครับปุ่มวางสายรับสายนะครับแต่ว่าสัมผัสมันจะแตกต่างจากหูฟังของแท้หน่อยนึงฮะเพราะว่าหูฟังของแท้มันจะมีความนิ่มกึบแต่ว่าตัวนี้จะกรักหูฟังของแท้จะแบบนิ่มๆส่วนสายนะครับส่วนสายจะรู้สึกว่ามันจะลื่นๆหน่อยลื่นๆหน่อยถ้าเป็นของแท้เนี่ยมันจะมีความนิ่มๆหนึบๆรู้สึกถึงความรู้สึกถึงงานที่แบบมันมีคุณภาพนะแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับมีไมค์ด้วยส่วนของหูฟังนะฮะหูฟังดูไม่กระหล่องดูแบบงานดีฮะงานดี
แยกซ้ายขวา LR นะครับทุกอย่างนะครับหูฟังโฮโก้ M1 นะครับส่วนแจ็คนะแจ็คหูฟังผมว่างานดีเลยนะเดี๋ยวเราค่อยมาลองฟังกันดู ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะที่ผมสั่งมาด้วยกันก็จะเป็นสายชาร์จนะ Lightning ใช้สำหรับ iPhone iPod iPad นะครับตัวนี้จะมีความคล้ายนะฮะคล้ายกับสายชาร์จของ iPhone เลยแต่ว่าจะมีความแข็งมากไม่มีความนุ่มความยาว120 เซนนะครับซึ่งยาวกว่าของแท้ประมาณ20 เซนตอนนี้ผมใช้ iPhone อัดวิดีโออยู่แต่ว่าผมลองเสียบดูที่ตูด iPhone แล้วมันมีความหนึบความเข้ากันได้ของหัวชาร์จเหมือนแต่ว่ามันจะติดตรงที่มีโลโก้อยู่นะตรงนี้แต่ว่าสรุปรวมๆผมว่ามันโอเคเลยสำหรับราคาตัวนี้มันอยู่ที่70 บาทนะครับ70 บาทเองกับคุณภาพที่ได้ก็ถือว่าน่าที่จะซื้อมาลองนะครับแล้วก็ส่วนหูฟังนะครับงานดีมากคะแนนจาก10 คะแนนเนี่ยผมให้7เลยนะฮะสำหรับงานเนื้องานผมติดนิดเดียวตรงที่ปุ่มวอลลุ่มปุ่มกดมันจะมีความแข็งกระด้างอยู่นะฮะมันไม่มีความนุ่มเหมือนของแท้ถ้าหากทำได้นี่ก็คือแบบหูฟังอันละ1,000 ไฮแล้วฮะ